list menu ที่สลับได้เปลี่ยนได้บ่อยตามที่ต้องการไม่ต้องรู้จัก API ไม่ต้องใช้ Postman หนึ่งในบริการจาก Well Analyst ผู้ให้บริการระบบ Line Messaging API Helper ซึ่งจะเป็นผู้ช่วยให้คุณสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นตามที่ได้เห็นบนหน้าจอนะครับก็เป็น Line List Menu ของ Well Analyst นะครับที่เปลี่ยน List Menu ให้เป็นธีมต้อนรับสงกรานต์กันไปเลยสวัสดีครับในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงโมดูล List Menu นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับของระบบ Line Messaging API ของเรานะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยน List Menu แบบสลับได้แบบง่ายมากๆโดยที่ไม่ต้องรู้จัก API เลยครับแล้วก็ไม่ต้องมาสนใจครับว่า Postman คืออะไรปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของนักพัฒนาเขาเนาะเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเนาะก็โมดูลวันนี้ครับ List Menu เนาะจัดการตั้งค่าเปลี่ยน List Menu ให้กับผู้ใช้งานนะครับก็เดี๋ยวผมแสดงตัวอย่างให้ดูเนาะก็จากที่เห็นไปแล้วเนาะเป็น Production เนาะของ Line OA ของ Well Analyst ที่เป็น @Well Analyst เนี่ยแหละซึ่งมีการเปลี่ยน Line List Menu ให้เป็นธีมต้อนรับสงกรานต์กันไปแล้วเนาะจากเดิมที่เป็นธีมตรุษจีนนะครับในคลิปวันนี้นะครับก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งแล้วก็ในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายแบบละเอียดละว่าเรามีขั้นตอนวิธีการแล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับในส่วนของการจัดการ List Menu ผ่านระบบ Line Messaging API Helper จาก Well Analyst นะครับไปดูกันเนาะก็หลังจากที่เข้าสู่ระบบแล้วนะครับกดไปที่เมนู Profile นะครับแล้วก็คลิกไปที่ Line OA Helper นะครับผมแอบกระซิบนิดนึงแล้วกันก็ถ้าคุณอยู่ในช่วงของทดลองการใช้งานก็ยังสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับโอเคกลับมาครับไปที่ Line OA Helper นะครับแล้วก็เมื่อทุกท่านสร้างข้อมูลบอทขึ้นมาแล้วเนาะจากคลิปก่อนหน้านะครับที่เราเดโมกันไปแล้วเนาะเราก็จะเห็นข้อมูลบอทแต่ละตัวเนาะที่เป็นผูกกับ Line OA แต่ละตัวนั่นแหละเนาะวันนี้ผมขอใช้เป็นตัว Line ที่ชื่อว่า Well Analyst Staging เนาะเป็นการทำเดโมแล้วก็อธิบายหลักการวิธีการสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับในการจัดการ List Menu ที่ทำให้มันสลับได้นะครับโดยไม่ต้องโค้ดไม่ต้องยิง API ไม่ต้องไปมองหา Postman ไปกันครับก็กดเข้าไปที่จัดการข้อมูลเลยครับหน้านี้ก็จะพาคุณเข้าไปสู่เมนูหลักนะครับของแต่ละโมดูลเนาะซึ่งโมดูลในวันนี้ที่จะพูดถึงคือโมดูลที่ชื่อว่า List Menu กดเข้าไปเลยครับนะครับในส่วนนี้ถ้าคุณยังไม่เคยมีการสร้างตัว List Menu ผ่านระบบเรานะครับก็จะยังไม่มีข้อมูลเนาะก็ให้ใช้วิธีการกดเพิ่ม List Menu นะครับเนาะผมอธิบายโดยหลักการก่อนที่เขียนรายละเอียดเอาไว้นะครับ Image Format หรือรูปภาพที่สามารถใช้ได้เนี่ยในการสร้างตัว List Menu ได้เนี่ยก็จะต้องเป็น JPEG นะครับหรือ JPEG หรือ PNG เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นข้อกำหนดจากทาง Line นะครับเนาะถัดไปครับเงื่อนไขถัดไปรูปภาพนะครับจะต้องมีขนาดความกว้างเนาะตรงนี้เนาะตั้งแต่800พิกเซลไปจนถึงสูงสุดคือ2,500พิกเซลนะครับความกว้างของรูปภาพจะต้องอยู่ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใช้เป็น List Menu ได้นะครับถ้ากว้างน้อยกว่า800หรือกว้างมากกว่า2,500เนี่ยก็จะเกิด Error นะครับเนาะในส่วนถัดไปครับความสูงของรูปภาพนะครับก็จะต้องมีขนาดตั้งแต่2,500พิกเซลเป็นต้นไปเลยเนาะแต่ว่ามันจะมีข้อกำหนดถัดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว aspect ratio หรือขนาดความกว้างหารด้วยความสูงเนี่ยจะต้องมากกว่า 1.45 นะครับเช่นสมมุติถ้าความกว้างของคุณเป็น 2,500 พิกเซลนะครับขนาดความสูงที่ใช้งานนะครับสมมุตินะครับก็เอามาหารกันแล้วนะครับโดยเอาความกว้างเป็นตัวตั้งเนี่ยจะต้องได้ผลลัพธ์ที่ไม่น้อยไปกว่า 1.45 ถัดไปครับ
เนาะขนาดรูปภาพเนาะขนาดไฟล์ต้องไม่เกิน1เมกะไบต์นะครับเนาะแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขรูปภาพได้นะครับเนาะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราสร้าง rich menu แล้วก็โพสต์ขึ้นไปแล้วเนี่ยในโดยหลักการนะครับถ้าทำงานผ่านระบบเรามันก็แก้ไขข้อมูลเดิมเนาะแต่เมื่อมีการโพสต์ในหลังบ้านของระบบเราเนี่ยจะเป็นการไปลบตัว rich menu เดิมนะครับแล้วก็ทำการโพสต์ข้อมูลใหม่ขึ้นไปแทนนะครับเพราะว่ามันจะไม่สามารถแก้ไขรูปภาพได้เนาะแต่ส่วนเนี้ยระบบเป็นตัวจัดการให้หมดเนาะแล้วก็รายละเอียดพวกนี้ข้างต้นนะครับเป็นข้อกำหนดจากทาง LINE เนาะอ้างอิงตาม LINE Developers Document นะครับเนาะก็มีลิงก์ให้กดเพื่อเข้าไปดูอยู่นะครับว่าเขามีข้อกำหนดอะไรบ้างเนาะก็คือตรงนี้นี่แหละนะครับ requirement for rich menu image นะครับถัดไปนะครับในส่วนของเมนูของระบบเรานะครับสามารถเลือกได้ว่าตั้งเป็น rich menu เริ่มต้นของทุกคนไหมภาษาของทาง LINE ตัว developer documents ก็คือเซตเป็น default ไหมเอาว่าง่ายๆอย่างนั้นเถอะหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราตั้งเปิดเป็น default ไปแล้วเนี่ยแล้วเลยมีการโพสต์ rich menu นี้ขึ้นไปแล้วเนี่ย rich menu เนี้ยจะไปมีผลกับทุกๆคนนะครับแต่ว่าเราจะต้องไปดูเงื่อนไขลำดับความสำคัญของ LINE rich menu นะครับซึ่งเขาจะมีเขียนเอาไว้ในบอกไว้ในตัว developers document เหมือนกันนะครับว่าpriority เนาะลำดับความสำคัญของตัว rich menu จะเป็นยังไงนะครับก็คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้ครับในส่วนของลำดับความสำคัญในการแสดงผล rich menu เนาะไม่ใช่ว่าเราเซต default rich menu สำหรับทุกคนขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะไปเป็น default rich menu ของทุกคนจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าจะต้องมาดูในลำดับความสำคัญก่อนเนาะซึ่งถ้า user คนไหนมีการเซต rich menu ผูกเอาไว้ของแต่ละ user นะครับเขาจะได้ rich menu นั้นนะเป็นลำดับที่1ในความสำคัญนะครับส่วนถ้าuser ท่านอื่นที่ไม่เคยมีการผูก rich menu เอาไว้เป็นเฉพาะเจาะจงในตัว user เองนะครับก็จะได้ตัว default rich menu ไปแสดงนะครับเนาะแล้วก็ลำดับที่3คือสุดท้ายเลยลำดับน้อยสุดนะครับถ้าไม่มีการโพสต์ตัว default rich menu ผ่าน LINE Messaging API เนี่ยตัวระบบของ LINE นะครับก็จะไปเอา default rich menu จาก LINE OA ตามที่เราเซตเอาไว้ใน Account Manager ขึ้นไปแสดงให้กับผู้ใช้งานนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีปัญหานิดนึงครับที่ผมต้องเล่าขยายความตรงนี้ก็เพราะว่าลูกค้าบางท่านหรือว่าหลายๆท่านที่ไม่ใช่ลูกค้าผมเองเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าเอ๊ะทำไมยิง rich menu ขึ้นไปแล้วมันไม่เปลี่ยนนะครับเนาะหรือทำไมเปลี่ยน rich menu ที่ LINE OA จาก Account Manager แล้วไม่มีการแสดงผลตามที่เปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไปเจอว่ามีการเซต default rich menu จาก LINE Messaging API ไว้อยู่นะครับซึ่งเขาจะเป็นลำดับที่2เนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมครับเนาะกลับมาครับโอเคทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับก็คือรูปภาพเนาะของ rich menu จำนวน3รูปด้วยกันซึ่งเป็นธีมสงกรานต์เลยผมก็จะเล่าเพิ่มเติมให้ฟังนิดนึงแล้วกันก็คือเป็นธีมสงกรานต์เนี่ยแหละแล้วก็จะมีเมนูอันแรกนะครับก็คือกดแล้วก็จะแสดงข้อมูลบริการของเราไปเปิด LINE Lift นะครับขึ้นมาเนาะอันที่2ก็จะไปเปิดเว็บไซต์ที่เป็น Lift เช่นกันนะครับในส่วนที่3นะครับก็จะเป็นปุ่มขอรายละเอียดเนาะซึ่งณตอนนี้ในส่วนของ LINE OA ของ Well Analyst Staging เนี่ยเซตเอาไว้ก็คือถ้าผู้ใช้งานกดแล้วจะเป็นการส่งข้อความคำว่าขอรายละเอียดเอาง่ายๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของ Switcher หรือตัวสลับ Rich Menu จะอยู่ที่ด้านบนนะครับก็คือปุ่ม Next ทางขวามือด้านบนและปุ่ม Previous ทางซ้ายมือด้านบนก็คือจะเป็นปุ่มเลื่อนไปข้างหน้าหรือย้อนกลับนั่นเองเนาะถ้าเราอยู่ในตัว Rich Menu ลำดับที่1เมื่อกดเลื่อนไปข้างหน้าแน่นอนครับมันจะต้องไปเปิดที่ Rich Menu ลำดับที่2นะครับเนาะแล้วก็อันนี้ที่ผมเปิดตัว
รูปภาพเอาไว้เพื่อให้เห็นว่าความกว้างของรูปภาพเนี้ยก็คือ 2,500 เนาะคือเป็นความกว้างสูงสุดละที่ LINE เขากำหนดไว้ให้ใช้งานได้แล้วก็ความสูงของรูปภาพอันเนี้ยคือ 1686 เนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องมีการเอาค่าพวกนี้ไปเซตในส่วนของระบบ LINE Messaging API Helper ตัวนี้อ่ะเราถัดไปครับในส่วนของ List เมนูที่2ที่จะสลับไปนะครับเนาะเมื่อกด next ในรูปของ List เมนูแรกแล้วก็จะมาเจอหน้า List เมนูนี้ขึ้นมาเนาะก็แน่นอนครับปุ่ม3ปุ่มด้านล่างจะเปลี่ยนไปเป็นปุ่มคู่มือการใช้งานปุ่มแจ้งปัญหาแล้วก็ปุ่มเพื่อติดต่องานเนาะแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับเมนูด้านบนขวาก็จะกลายเป็นปุ่ม next เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมนูด้านบนซ้ายก็ยังเป็นปุ่ม previous เพื่อย้อนกลับ list เมนูก่อนหน้านะครับแล้วก็เมื่อกด next นะครับมันก็จะไป list เมนูถัดไปซึ่งจะไปเป็น list เมนูที่3ครับเนาะซึ่งจะเป็นlist เมนูที่แสดงโซเชียลมีเดียของทาง Web Analyst นะครับแน่นอนเลยครับจะเป็นใครไปไม่ได้ปุ่มแรกก็คือ Facebook ปุ่มที่2ก็คือ YouTube ปุ่มที่3ก็คือ TikTok เนาะแล้วก็ถ้ากด next ในส่วนของด้านบนขวามือของ list เมนูนี้ก็จะเด้งไปที่ list เมนูแรกนะครับหรือ list เมนูที่1นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันถ้ากด previous ในส่วนของ list เมนูที่3ก็จะย้อนกลับไปที่ list เมนูที่2นะครับเนาะกลับมาที่ระบบครับอันนี้คือข้อมูลอันนี้คือรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ3รูปทำขึ้นมาจาก Canva ครับง่ายๆเลยเนาะเป็นแบบนี้เลย3รูปเตรียมไว้3รูปแบบนี้แล้วก็ Export ออกมานะครับเนาะแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปเป็นอยู่บน Public Server นะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้รูปภาพที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับเนาะแล้วก็มาส่วนของหน้าจอครับตามที่เขียนไว้เลยครับอันที่1ก็คือระบุความกว้างของรูปนะครับความกว้างความสูงชื่อ list menu เพื่อให้เราเข้าใจได้เองนะครับว่ามันคืออะไรเนาะในส่วนของ list menu id อันนี้ไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับมันจะเป็น list menu id ที่ได้มาจาก LINE นะครับที่เขาตอบกลับมาหลังจากที่เรายิงข้อมูลขึ้นไปที่ LINE เนาะเขาก็จะส่งกลับมาให้นะครับว่า list menu ที่เราสร้างขึ้นไปเนี่ยมี ID อะไรเนาะแล้วก็ระบบก็จะมาทำการสแตมป์เก็บเอาไว้นะครับในส่วนถัดไปครับส่วนนี้สำคัญนะครับจะเป็น alias ของ list menu ต้องเข้าใจภาพก่อนนะครับว่าการสลับ list menu เนี่ยแต่ละ list menu เนี่ย action list menu switch เนี่ยเขาใช้ตัว alias ของ list menu เนี่ยแหละครับมาเป็นตัวสลับเพราะว่ามันจะเป็นการง่ายที่ถ้าเราสามารถตั้งชื่อว่า list menu อันนี้คือ list menu 01แทนที่ไปใช้ ID ซึ่ง ID เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ running number เนาะที่ทาง LINE เขา generate ออกมานะครับแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นครับจะไม่สามารถแก้ list menu ได้นะครับจะเป็นการลบของเก่าแล้วก็โพสต์อันใหม่ขึ้นไปเนาะแปลว่า list menu id อันเนี้ยจะเปลี่ยนไปตลอดเวลาทุกๆครั้งที่มีการโพสต์นะครับแล้วก็ถ้าไม่มี alias ตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันจะยุ่งยากมากเลยครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถผูกโยงการสลับของ list menu ได้เนาะเขาเลยออกแบบมาเพื่อให้ใช้ตัว alias ของ list menu เนี่ยเป็นการเรียกชื่อแทนสลับในการสลับ list menu นะครับเนาะถัดไปครับในส่วนของข้อความแชทบาร์เนาะขอเปิดให้ดูในส่วนของหน้าจอบนโทรศัพท์ไปด้วยเนาะข้อความแชทบาร์ก็จะเป็นข้อความตรงนี้ครับที่เขียนว่าข้อมูลบริการเนี่ยแหละเนาะครับก็จะมีแค่นี้เลยครับข้อมูลที่จะต้องตั้งค่าส่วนอื่นๆนะครับจะเป็นในเรื่องของแอคชั่นแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นมันจะมี requirement นิดหนึ่งก็คือลูกค้าบางท่านหรือลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยต้องการแสดง list เมนูที่แตกต่างกันไปตามแต่ละกลุ่มเป้าหมายหรือตามแต่ละกลุ่มประเภทลูกค้าหรือผู้ใช้งานถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ครับตอนแรกเนาะ priority เนาะข้อ1ครับ per user list menu set with the messaging API ก็คือการ set list menu สำหรับแต่ละคน
แต่ละผู้ใช้งานผ่าน Line Messaging API เนาะซึ่งระบบของเราก็จะมีตัว tag ตัวเนี้ยเอาไว้รองรับนะครับกรณีที่สมมุติว่าคุณอยากจะสร้าง list menu เฉพาะกลุ่มเช่นเฉพาะกลุ่ม VIP หรือเฉพาะกลุ่มที่เป็นตัวแทนเท่านั้นนะครับที่ให้เห็น list menu นี้เนาะลูกค้าทั่วไปหรือผู้ใช้งานทั่วไปจะไม่สามารถเห็น list menu นี้ได้เราก็สามารถเซตตัว tag นะครับขึ้นมาใช้งานผ่านระบบเราด้วยกันคลิกเดียวเลยครับเนาะแล้วก็ผู้ใช้งานทั้งหมดภายใต้ tag ที่ชื่อว่า agent เนี่ยก็จะได้รับ list menu ใหม่ที่เราสร้างเนี่ยไปเป็น list menu default ตาม priority ลำดับที่1เลยครับเนาะซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะได้ list menu ตั้งต้นที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเนาะอันนี้ก็คือฟีเจอร์ในส่วนของ text นะครับถัดไปครับมีไม่เยอะละเนาะถัดไปครับคือการเพิ่ม area area คือพื้นที่ของ list menu ที่เป็นตัวกำหนดว่าถ้าคลิกตรงนี้นะครับให้ไปทำอะไรนะครับถ้าคลิกในส่วนของ area ของพื้นที่บริการของเราตรงนี้ให้ line action อะไรเนาะอันนี้จะอ้างอิงไปถึงตัว list menu ตัว action นะครับเนาะก็คือตัว area เนี่ยเขาจะมี action ให้กำหนดนะครับเนาะถ้าตาม document นะเปิดมาที่ตัวนี้แล้วกันนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำครับคือการสร้างทั้งสิ้น5 area หรือ5พื้นที่แล้วก็กำหนดเป็น5 action นะครับ action ที่1คือบริการของเรา action ที่2คือส่วนของเว็บไซต์นะครับกดเพื่อเข้าเว็บ action ที่3คือกดเพื่อส่งข้อความคำว่าขอรายละเอียดนะครับ action ที่4คือกดเพื่อสลับ list menu ไปเป็น list menu ที่2แล้วก็ action ที่5 action สุดท้ายคือกดเพื่อย้อนกลับไปที่ list menu ก่อนหน้าหรือไปเป็น list menu ที่3เนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ list menu ที่1นะครับเนาะโอเคจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้วยความกระชับแล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมขอย้อนกลับไปใช้ตัว list menu ที่เคยสร้างเอาไว้ในส่วนของวันตรุษจีนนะครับเนาะก็จะมี3 list menu ตามโครงสร้างที่อธิบายไปแล้วครับเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนรูปภาพเนาะแอคชั่นยังมีเท่าเดิม5ที่5ตัว5จุดนะครับแต่อาจจะมีพื้นที่ที่มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับโดย list menu ตัวแรกเนี่ยตัวที่1เนี่ยผมตั้งชื่อเอาไว้ว่าเป็น default list menu เพื่อให้เป็นการง่ายในการทำความเข้าใจของผู้ใช้งานของผมเนาะหรือของ user ของฝั่งผมเองนี่แหละนะครับแล้วก็ในส่วนของโมดูล list menu หน้า list นะครับก็จะเป็นตารางแสดงขึ้นมาว่าคุณมี list menu ทั้งหมดกี่ตัวนะครับแต่ละตัวชื่ออะไรมีรูปภาพแบบไหนแล้วก็มี list menu ID จากทาง Line เนี่ยเป็น ID อะไรอันนี้คือจากตามที่ผมแจ้งไปนะครับมันก็จะเป็น UUID ที่เขา generate ขึ้นมาเนาะแล้วก็แต่ละ list menu เนี่ยมี alias เอาไว้ว่าอะไรนะครับอันไหนเป็น default ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกไว้อยู่นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะสามารถกดเพื่อดูล็อกได้นะครับว่าได้มีการโพสต์อะไรไปที่ไหนไปทำอะไรบ้างอันนี้ระบบทำงานให้ทั้งหมดนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกแต่ว่าผมทำไว้ให้เพื่อกรณีสมมุติถ้าโพสต์แล้วมี error ถ้าโพสต์แล้วมีปัญหาบันทึกแล้วมันเจออะไรก็ตามเนาะตัวกด validate เพื่อตรวจสอบแล้วเจอปัญหา error 500กลับมาเนาะคุณก็ยังสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของการโพสต์ได้นะครับเพื่อประสานงานกับทางทีมงานผู้ดูแลระบบของเราเพื่อให้ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็จะมีปุ่มแก้ไขเนาะสำหรับการแก้ไข list menu เดิมนะครับแล้วก็ปุ่มคัดลอก ID เนาะแล้วก็ปุ่มลบนะครับสำหรับการลบ list menu ออกจากระบบนะครับโอเคผมขอกดเข้าไปที่ปุ่มแก้ไขนะครับบน list menu ที่ชื่อว่า default list menu ก็คือ list menu ตัวแรกนี่แหละแล้วก็เปิดหน้าจอควบคู่กันไปด้วยซึ่ง
เจ้าตัว default list menu นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยหน้าจอแรกนี้เลยนะครับมีทั้งหมด5 action นะครับก็คือ5พื้นที่ที่เป็นสีเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ระบบเราสามารถลากบนรูปเพื่อกำหนดพื้นที่เหมือนกับการตั้งค่าบน Linebot Designer ในส่วนของ list menu ได้เนาะซึ่งในส่วนของ Linebot Designer ที่เขาไม่ได้มีการพัฒนาต่อเมื่อประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของ Action ที่เป็น List Menu Switch นะครับเนาะนี่ตัวนี้ครับ Action Type ที่เป็น List Menu Switch เนาะของเขาจะไม่มีเนาะซึ่งมันเป็นที่มาที่ไปแหละที่ทำไมทางบริษัท Well Analyst มาพัฒนาระบบตัวโมดูล Line List Menu ขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะโอเคเราไปไล่เรียงกันดูแต่ละแอคชั่นกันนะครับจากรูปนะครับก็จะเห็นว่ามี5แอคชั่นเนาะขนาดความกว้าง 2,500 นะครับตามสเปคเลยของรูปภาพที่เป็นรูป List Menu สำหรับสงกรานต์เนี่ยก็ยังเป็นขนาดเดิมนะครับก็คือความกว้าง 2,500 ความสูงที่ 1686 ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับก็ผมก็จะไม่ทำการแก้ไขตรงนี้ชื่อนะครับผมก็ใช้ชื่อเดิมนะครับเนาะตามนี้เลยในส่วนของ List Menu ID นะครับตามที่แจ้งไปตอนแรกนะครับไม่จำเป็นต้องกรอกเนาะส่วนที่จะต้องกรอกสำคัญก็คือตัวนี้ครับก็คือตัว alias ของ List Menu นี่แหละนะครับแล้วก็ตัวข้อความบนแชทบาร์นะครับของผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับจะยังใช้คีย์เวิร์ดเดิมก็คือคำว่าข้อมูลบริการนะครับแล้วก็สิ่งที่จะให้ดูครับคือ5 action เนาะเราสามารถจิ้มนะครับเพื่อ select พื้นที่หรือเลือกพื้นที่เนาะจะเห็นปุ่มถังขยะมันจะไป matching กับตัวพื้นที่บนรูปนะครับเช่นสีแดงตรงนี้เนาะแล้วก็สีเขียวก็คือ action นี้นะครับ action ที่2นะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะครับก็คือตรงนี้นะครับสีที่ออกเป็นม่วงๆนะครับเพราะว่ามันไปเจอกับพื้นที่สีแดงเนาะแล้วก็สีออกจะเป็นเขียวขี้ม้าตรงนี้นะครับก็คือปุ่ม next ตรงนี้เนาะแอคชั่นสุดท้ายจะเป็นสีม่วงนะครับก็คือปุ่ม previous นะครับคือปุ่มสวิตช์สลับ list menu ย้อนกลับไปเป็น list menu ก่อนหน้านะครับแล้วก็ส่วนของตัว URI ของรูปภาพเนาะอย่างแรกเลยที่ผมจะเปลี่ยนก็คือผมจะต้องไป copy คัดลอก URL มานะครับของรูปภาพตัวนี้นี่แหละที่ต้องการเปลี่ยนไปใช้นะครับมาวางแทนเนาะทันทีทันใดเลยครับระบบจะทำการ refresh ตัวเองอัตโนมัติเนาะแต่ว่าจะเห็นได้ว่า action ที่กดเพื่อจะ next หรือว่าสลับไปเป็น list menu ถัดไปเนี่ยมันไม่ตรงกับปุ่มเดิมนะครับในลักษณะเดียวกันนะครับปุ่มย้อนกลับ list menu ก่อนหน้าก็จะไม่ตรงเนาะส่วน3ปุ่มอื่นๆนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังใช้พื้นที่เหมือนเดิมแล้วก็ยังใช้ action เหมือนเดิมแต่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเพื่อให้เข้าใจโดยละเอียดเนาะก็อย่างนี้ครับเราสามารถคลิกนะครับแล้วก็มาลากบนรูปภาพว่าแอคชั่นเนี้ยต้องการพื้นที่ตรงไหนแล้วก็ตามนี้เลยครับเนาะตัวระบบจะทำการคำนวณพื้นที่ความกว้างความสูงแกน x แกน y เริ่มต้นทั้งหมดเอาไว้ให้โดยอัตโนมัตินะครับผมลองลากไปไว้ที่คำว่าสงกรานต์แล้วกันแล้วก็ลองดูที่ area นะครับตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปเนาะก็คือตรงนี้ระบบจะทำให้โดยอัตโนมัติเนาะคุณแค่ลากนะครับคลิกที่รูปภาพแล้วก็ลากพื้นที่แล้วก็ปล่อยเนาะที่รูปภาพเพื่อกำหนดพื้นที่ให้ระบบเรารู้แต่นะครับคุณจะต้องคลิกเพื่อให้มันเป็นสีเทาเข้มแบบนี้ก่อนเนาะสำหรับผมขอสลับไปเป็นธีมสีขาวก่อนละกันไม่รู้จะตาบอดไหมเนี่ยอยู่หน้าจอมืดแล้วก็จะสว่างขึ้นมาเนาะโอเคก็จะเห็นเป็นสีเทาๆเข้มๆแบบนี้เนาะแตกต่างจากพื้นที่อื่นผมขอกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเนาะตามนี้เลยครับเนาะแล้วก็อธิบายครับแอคชั่นแรกเนาะเป็นประเภทแอคชั่นก็คือลิงก์
นะครับซึ่งเราสามารถใช้แอคชั่นบน list menu เนี่ยได้ทั้งหมดก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แอคชั่นเต็มที่สูงสุดเลยถ้าหลายๆท่านได้เห็นคลิปก่อนหน้าผมแล้วในเรื่องของการทำ Quick Reply Action เนาะในส่วนของ Quick Reply Action นั้นน่ะจะใช้ Action ได้ทั้งหมดคือ8 Action จาก9 Action ทั้งหมดนะครับแต่ว่าในส่วนของ List Menu ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ Action ได้ทั้ง9ประเภทเนาะซึ่งประกอบไปด้วย Postback ข้อความ Link Daytime Picker เปิดกล้องเปิดคลังรูปภาพเปิด Location หรือ Switch List Menu Switch หรือ Clipboard เนาะคันล็อกข้อความเนาะซึ่งแอคชั่นแรกที่ผมกำหนดเอาไว้ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็คือเปิดแล้วก็กดลิงก์เนี่ยแหละเนาะแล้วก็ชื่อที่แสดงก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับสำหรับลิงก์เนาะเพราะว่าเรากำหนดเป็นพื้นที่บน Area บนรูปภาพไว้นะครับแล้วก็ไปเปิดตัวURL นะครับของเว็บไซต์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบน Production เดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันจะเป็นการไปผูกตัว Line Lift เอาไว้นะครับเนาะแต่ว่าเพื่อเป็นความเข้าใจที่ตรงกันละกันนะครับก็คืออันนี้มันเป็นแค่ตัวทดสอบหรือตัวเดโมเพื่อให้เข้าใจในการทำงานนะครับผมก็เลยใช้เป็นลิงก์ตรงอันนี้ Production นะครับก็จะไปผูกที่ Lift เพราะว่ามันจะต้องมีการเชื่อมต่อกันระหว่างการส่งค่าข้อมูลผู้ใช้งานคนไหนกดมานะครับจะมีการล็อกอินอัตโนมัติเข้าตัวเว็บไซต์ของทางเราเองอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เล่าให้ฟังเนาะกลับไปที่ตัว Well Analyst Staging ตัวเดิมนะครับList Menu ผมกดเข้าไปที่เดิมเนาะก็เลยเป็นที่มาที่ไปเฉยๆครับว่ามันเป็นแค่การเดโมก็เลยมีการแปะ URI ที่เป็นURL ของ URL ตรงของเว็บไซต์เข้าไปเนาะถ้าให้ผมแนะนำก็คือควรจะไปสร้างเป็น lift เอาไว้นะครับเพื่อให้มันมีการ integrate หรือมีการเชื่อมต่อการส่งข้อมูลกันเองในระหว่างระบบของ Line OA กับตัว Line Lift ได้เนาะหรือ Line Login Channel ได้อย่างสมบูรณ์นะครับเนาะขอแนะนำให้เป็นใช้เป็น lift นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับแอคชั่นที่1แอคชั่นที่2ก็ไม่ต่างกันครับเหมือนกันเลยทุกอย่างสิ่งที่ต่างกันมีแค่ URL ของลิงก์ที่จะไปเปิดที่ต่างกันแค่นั้นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของแอคชั่นที่3ครับจะเป็นแอคชั่นที่เป็นประเภทข้อความหรือเป็น message นี่แหละนะครับเนาะแล้วก็เมื่อผู้ใช้งานกดนะครับก็จะเป็นการส่งข้อความคำว่าขอรายละเอียดเข้ามาที่ Line OA เนาะเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับผมกดไปที่เมนูแรกก่อนละกันเนาะบริการของเรานะครับมันก็จะไปเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเนาะตามนี้เลยอันนี้เปิดเว็บไซต์ตรงนะครับตาม URL ที่เซตเอาไว้นะครับไม่ใช่ lift เนาะแต่อย่างที่บอกไปครับถ้าคุณใช้งานแนะนำว่าให้ใช้เป็น lift ลิงก์แทนนะครับส่วนปุ่มที่2ก็เช่นกันครับส่วนแอคชั่นที่3ครับที่เขียนว่าขอรายละเอียดกดแล้วก็จะเป็นการส่งข้อความคำว่าขอรายละเอียดเข้ามาประมาณนี้เลยเนาะง่ายๆเลยนะครับตามนี้เลยที่เซตเอาไว้ส่วนแอคชั่นที่4นะครับอันเดิมเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้เซฟเนาะมันก็เลยยังกลับเปลี่ยนไปเป็นรูปตุ๊ดจีนเหมือนเดิมเนาะธีมตุ๊ดจีนเหมือนเดิมแอคชั่นที่4นะครับผมขอเปลี่ยนรูปเราจะมาเปลี่ยนพื้นที่ให้ไปเป็นด้านขวาบนตามนี้นะครับวิธีการก็คือไปที่แอคชั่นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับเขียวขี้มาแล้วก็คลิก1ทีเนาะเราก็จะสามารถกำหนดแก้ไขพื้นที่ได้ละนะครับเนาะก็ผมก็จิ้มไปที่รูปภาพแล้วก็ลากแล้วก็ปล่อยครับแค่นี้เองเลยครับทันทีทันใดตัวแอคชั่นที่4ก็จะจำค่าในส่วนของแกน x แกน y เริ่มต้นแล้วก็ขนาดความกว้างความสูงของพื้นที่เอาไว้โดยอัตโนมัติเองนะครับเสร็จแล้วผมก็คลิกอีก1ทีเพื่อให้กลับไปเป็นเหมือนคนอื่นนะครับก็คือจะไม่มีการแก้ไขแล้วเนาะเวลาเราไปคลิกที่รูปภาพก็จะไม่เพี้ยนนะเนาะประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ในส่วนของแอคชั่นที่4เนี้ยจะเป็นแอคชั่นที่ทำการสลับ rich menu นะครับแล้วก็ผมมีการส่ง Data เข้าไประบบหลังบ้านด้วยอันนี้มันจะเป็น default เนอะก็ส่งเข้าไปเพื่อให้มัน require field ไว้ให้มันไม่ติดปัญหาใดนะครับเนาะก็เป็น rich menu เท่ากับ rich menu 02แต่ว่าระบบตัวเว็บ hook ไม่ได้มีการเอาไปใช้งานต่อนะครับเนาะมันจะเป็นการทำงานบน Line OA โดยอัตโนมัติเองเนาะแล้วก็จะต้องผูกตัว rich menu alias id เอาไว้เป็น rich menu 02ก็คือสลับไปที่ตัว rich menu ตัวที่2นี่แหละเนาะนะครับแล้วก็แอคชั่นที่5นะครับพื้นที่มันยังไม่ตรงเนาะผมก็คลิกที่แอคชั่นที่5แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเพื่อไปลากพื้นที่ที่ต้องการนะครับเมื่อผู้ใช้งานคลิกพื้นที่ตรงนี้บนรูปเนาะแล้วก็ปล่อยนะครับก็จะเป็นการกำหนดพื้นที่อย่างที่บอกไปข้างต้นครับจะเป็นการกำหนดพื้นที่ว่าถ้าผู้ใช้งานมาคลิกตรงช่วงนี้จะให้ทำแอคชั่นสลับ rich menu โดยส่ง data rich menu เท่ากับ rich menu 03ไปด้วยและสลับไปที่ alias rich menu alias id ที่ rich menu 03เท่านี้เลยครับผมก็ทำการบันทึกแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมันจะมีส่วนที่ระบบของเรา generate ตัว JSON data สำหรับ rich menu ขึ้นมาซึ่งการคุยกันระหว่าง Line OA ผ่าน Line Messaging API เนี่ยจะเป็นการส่งข้อมูล JSON data ตรงนี้เนี่ยแหละเข้าไปนะครับอันนี้เล่าให้ฟังจริงๆไม่ถ้าใช้ระบบเรานะไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้เลยด้วยซ้ำเนาะซึ่งระบบเราเจนไว้ให้หมดแล้วว่าไซส์เนี่ยขนาดเนี่ยกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อันนี้เป็นไปตาม format ตาม Line Messaging API ตาม Line Developer Document กำหนดไว้เลยนะครับเนาะแล้วก็เซตเป็น default ไหมอันนี้ผมเล่าให้ฟังเนาะชื่อมันคือชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็ Chat Bar Text แสดงเป็นอะไรนะครับซึ่งข้อมูลตัว JSON Data มันมาจากสิ่งที่คุณจัดการผ่านหน้าโปรแกรมหน้าแอปพลิเคชันหรือหน้า UI ผ่านระบบเราทั้งหมดไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่ area ที่1นะครับเริ่มต้นที่แกน x เท่าไหร่แกน y เท่าไหร่ขนาดความกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ action เป็นอะไร type เป็น URI เนาะมี label เป็นอะไรนะครับซึ่งพวกนี้มันจะเป็นค่า require ตามตัว Line Developers Document ในส่วนของ Rich Menu ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับว่าในการสร้าง Rich Menu เนี่ยจะต้องส่งค่าอะไรเข้าไปบ้างนะครับแล้วก็ถ้าใช้ Action นี้สิ่งที่จะต้อง require มันคืออะไรเนาะซึ่งถ้าคุณไม่ใช้งานผ่านระบบเราคุณยิง API เองนะครับก็ได้นะแต่ว่าคุณจะต้องเข้าใจข้อจำกัดแล้วก็ข้อกำหนดนะครับที่ทาง Line กำหนดไว้เนาะแต่เนื่องจากว่าเราเป็นระบบ Line Messaging API Helper ครับต้องการเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเหลือคุณให้ทำงานง่ายขึ้นจริงๆนะครับเนาะก็มาต่อกันครับมันก็จะมีข้อมูล5 area ครบถ้วนตามนี้เลยเนาะผมรีวิวดูอีกทีหนึ่งรูปภาพเปลี่ยนไปแล้ว URL ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับขนาดความกว้าง 2,500 ความสูง 1686 Rich Menu Alias ไม่ได้เปลี่ยนเนาะพื้นที่ทุกอย่างเรียบร้อยโอเคผมทำการบันทึกเพื่อ refresh ข้อมูลเข้าระบบก่อนทีหนึ่งนะครับแล้วก็กดแก้ไขเข้าไปใหม่นะครับเพื่อมากดปุ่มตรวจสอบข้อมูลการกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ระบบหลังบ้านนะครับของเราก็จะเป็นการส่งข้อมูลยิง API ไป validate ตัวข้อมูล JSON Data นี่แหละเนาะอันนี้เราเพื่อเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้ฟังเฉยๆนะครับเนาะก็จะมีการตรวจสอบครับว่าโอเคตอนนี้ข้อมูลถูกต้องไหมถ้าโพสต์ขึ้นไปจะ error ไหมถ้าเจอคำว่า data ถูกต้องเนี่ยผมกล้าการันตีว่า 95% กดปุ่ม post API แล้วคุณจะไม่เจอ error เนาะอีก 5% ผมเผื่อใจไว้ว่าเป็นบั๊กที่ผมไม่เคยเจอแล้วกันเนาะโอเค
ก็ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยผมกด Post API เลยครับมันก็จะมีตัว Progress Bar ด้านบนสุดนะวิ่งให้เห็นนะครับแล้วก็ถ้า Post เรียบร้อยนะครับข้อมูลตัวระบบก็จะตอบกลับมาว่า Post Line Reach Menu Successfully ดำเนินการเรียบร้อยปรบมือเฮ้นะครับกลับมาดูที่ตัว Line OA ของ Well Analyst Staging นะครับเราเปิดหน้านี้ค้างไว้อยู่แน่นอนครับมันยังไม่มีการ refresh หน้าจะต้องมีการออกจากหน้าต่อของ Line OA ก่อนนะครับแล้วกดเข้ามาใหม่นะครับทันทีทันใดเลยจะเห็นว่ามีการ refresh หรือเปลี่ยนข้อมูลเป็นธีมสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ง่ายดายครับเนาะผมลองกดเข้าไปที่เดิมครับบริการของเราเปิดลิงก์เนาะที่เป็น Serviceกดเปิดปุ่มที่เว็บไซต์ครับแน่นอนครับที่เดิมครับมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วก็ไปเปิดลิงก์ของ Well Analyst กดเมนู Action ที่3นะครับที่คำว่าขอรายละเอียดก็กดเพื่อขอรายละเอียดแน่นอนครับมันก็ขึ้นมาตามนี้เป็นข้อความเป็น Action ที่เป็น Message ขอรายละเอียดเนาะแล้วก็กดไปที่ปุ่ม Next เนาะขวาบนมันก็จะสลับไปเป็น List เมนูที่2ซึ่ง List เมนูที่2เนี่ยเรายังไม่มีการเปลี่ยนรูปภาพแล้วก็ยังไม่มีการไปเปลี่ยน Action พื้นที่ใหม่เนาะผมก็ไปจัดการที่ List เมนูที่2เนาะก็คือ alias ตัวนี้ครับ List เมนู02นะครับเนาะก็เข้าไปแก้ไขเหมือนเดิมเลยครับผมเอา URL ไปแปะเอาไวๆเลยเนาะเมื่อกี้อธิบายไปหมดแล้วเปลี่ยนพื้นที่แล้วรู้สึกว่าคราวที่แล้วจะเซฟเอาไว้ไม่ครบนะครับเนาะที่เดโมเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้มันสมบูรณ์เลยแล้วกันนะครับเนาะก็ณตอนนี้ Rich Menu 02เนี่ยจะมีแค่2 Action นะครับก็คือ Action แรกปุ่มสีแดง Action ที่2ปุ่มสีเขียวเดี๋ยวขอตัวแก้ตัว Action แรกก่อนที่เป็นปุ่มสีแดงนะครับเป็นปุ่ม Next เนาะเอาพื้นที่เป็นขออภัยเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สลับไปเป็น Action สลับ Rich Menu แล้วก็ Rich Menu alias ID กำหนดไว้เป็น Rich Menu 03เนาะแล้วก็ไปแก้ที่ Action ที่2ที่เป็นสีเขียวไปวาดที่รูปภาพเอาใหม่จิ้มไม่โดนพื้นที่ประมาณนี้นะครับเริ่มที่ x 0 y 0ขนาดความกว้าง386ความสูง221นะครับเนาะมันก็จะถูกกำหนดพื้นที่ไว้ตามนี้แอคชั่นนี้จะเป็นสลับ Rich Menu เหมือนกันแล้วก็ Rich Menu alias ID คือไปเป็น Rich Menu 01นะครับก็คือย้อนกลับไปเป็น Rich Menu อันแรกเมื่อกี้นี่แหละที่เราทำเนาะแล้วก็ Rich Menu อันนี้ไม่ได้ถูกตั้งเป็น default เอาไว้นะครับเนาะขอโทษขออภัยไปคลิกโดนลิงก์ตัว document โอเคถัดไปครับผมขอเพิ่ม area แล้วกันแล้วก็คลิกที่ area ตรงนี้ที่เพิ่มเข้าไปใหม่แล้วก็ทำการวาดพื้นที่คู่มือใช้งานเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมขอทำเป็นแบบง่ายๆแล้วกันคือส่งข้อความแล้วกันนะคำว่าคู่มือใช้งานเลยตามเมนูนะครับกดแล้วก็จะส่งข้อความคำว่าคู่มือใช้งานเหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยเนาะเราก็จะได้แอคชั่นปุ่มคู่มือใช้งานขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนนี้แจ้งปัญหาลากไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้กดเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมขอกดเพิ่ม Area อีก1อันแล้วก็คลิกที่ Area ที่เพิ่มเข้าไปใหม่แล้วก็มาวาดที่ตัวพื้นที่ที่ต้องการนะครับว่าเป็นแจ้งปัญหาในส่วนนี้ผมใช้เป็นแบบนี้แล้วกัน Postback ชื่อที่แสดงอันนี้เป็นแค่ label เฉยๆนะครับก็เมื่อกี้เขียนว่าอะไรแจ้งปัญหาใช่ไหมตัว data มันเป็น require field นะครับจำเป็นจะต้องส่งเนาะก็ถ้ากดบันทึกเนาะ
ก็ตัวนี้ผมทำตัว escalate หรือตัวvalidation เอาไว้นะครับให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่า array ที่ 4 ชื่อว่าแจ้งปัญหาเนี่ยกรุณากรอก data ด้วยเนาะเพื่อให้ง่ายนะครับว่าตกลงมันerror ตรงไหนจะได้รู้นะครับเนาะก็ต้องกรอก data เอาง่ายๆประมาณนี้นะครับก็ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกพิมพ์ไปเลยครับว่า data นะครับเนาะเพราะว่าถ้าส่วนนี้มันจะเป็นผูกกับตัว webhook อีกทีหนึ่งซึ่งถ้าเราไม่ได้มีการไปผูกตัว intense webhook เอาไว้นะครับมันก็ยังไม่ได้มีความจำเป็นสำคัญอะไรนะครับเนาะหรือว่าผมจะไปใช้เป็นปิดเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ display text นะครับก็คือกดแล้วแสดงข้อความคำว่าแจ้งปัญหาด้วยประมาณนี้แล้วก็เปิดคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วก็ fill in text เอาไว้คำว่าแจ้งปัญหาเพื่อให้ผู้ใช้งานกดแล้วเนี่ยก็สามารถพิมพ์ปัญหาที่ต้องการแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะประมาณนี้แอคชั่นสุดท้ายติดต่องานนะครับกดเพิ่ม area กดที่ action นะครับเลื่อนขึ้นไปที่รูปนะครับคลิกลากพื้นที่กดจิ้ม1ทีแล้วก็วาดแล้วก็ปล่อยเมาส์อันนี้เป็นคีย์เวิร์ดแล้วกันเนาะเป็นข้อความติดต่องานเอาง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาติดต่องานนะครับครบแล้ว5พื้นที่5แอคชั่นตามที่กำหนดนะครับผมก็ทำการกดบันทึกนะครับเพื่อ refresh data เข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ตัว list menu 02 ตัวนี้เนาะเข้าไปแก้ไขอีกทีหนึ่งตรวจสอบความเรียบร้อยกดตรวจสอบข้อมูลเพื่อ validate ตัว JSON data ของการ post list menu ขึ้นไปนะครับแล้วก็กด post API ง่ายๆแบบนี้เลยครับเจ้า list menu 02 จะถูกเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าเรายังไม่มีการ refresh หน้าจอนะครับผมก็ขอกดไปที่ previous เนาะซ้ายมือนะครับรูปโคมไฟซ้ายมือเพื่อย้อนกลับไปเป็น list menu อันแรกแล้วก็กดกลับมาใหม่ด้วยการกดปุ่ม next ที่ขวาบนเนี่ยแหละมันจะต้องกลับมาที่ list menu 02 ซึ่งไปเป็น list menu ใหม่ที่เราสร้างขึ้นไปแล้วก็โพสต์ขึ้นไปเมื่อกี้เลยนะครับทันทีทันใดเลยระบบ Line OA ก็จะ refresh แล้วก็แสดงผล list menu 02 ตามที่เราตั้งค่าขึ้นไปเนาะผมเริ่มจากคู่มือใช้งานกดก็ส่งข้อความคำว่าคู่มือใช้งานนะครับตามนี้เลยที่เราเซตไว้นะครับกดปุ่มแจ้งปัญหาจะเป็น post back action เนาะแล้วก็ส่งข้อความคำว่าแจ้งปัญหาพร้อมกับเปิดคีย์บอร์ดแล้วก็มีข้อความตั้งต้นคำว่าแจ้งปัญหากดก็จะขึ้นข้อความคำว่าแจ้งปัญหาพร้อมเปิดคีย์บอร์ดพร้อมกับข้อความตั้งต้นคำว่าแจ้งปัญหาเช่นกันสวัสดีประมาณนี้เนาะเปิด list เมนูใหม่นะครับปุ่มสุดท้ายติดต่องานกดส่งข้อความคำว่าติดต่องานแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เนื่องจากตัว Line OA ตัวนี้มันไม่ได้มีการเซตคีย์เวิร์ดเพื่อรองรับไม่ได้มีการเซต intense เพื่อรองรับคีย์เวิร์ดคำว่าติดต่องานเอาไว้นะครับก็จะไม่มีการตอบกลับมาจากตัวบอทเนาะโอเคถัดไปครับปุ่ม previous ซ้ายบนนะครับหรือปุ่มย้อนกลับไป list menu ก่อนหน้ากดก็จะย้อนกลับไปเป็น list menu ที่1ตามที่เราเซตไว้ผมกด next เพื่อไปเป็น list menu 2แล้วก็กด next เพื่อไปเป็น list menu ตัวที่3หรือตัวสุดท้ายที่เราจะทำการเซตถัดไปนะครับก็ยังเป็นธีมตรุษจีนแน่นอนครับเพราะว่าเรายังไม่ได้มีการแก้ไขตัว list menu ตัวที่3ตัวนี้ขึ้นไปเนาะ list menu ตัวนี้ชื่อว่า social นะครับ ID ช่างมันไม่ต้องสนใจเพราะว่าถ้าเราโพสต์ขึ้นไปใหม่ ID เปลี่ยนแน่นอนสิ่งสำคัญตามที่บอกไปก็คือตัวนี้ครับ list menu alias ที่ชื่อว่า list menu -03 ตัวนี้เนี่ยแหละผมกดเข้าไปเพื่อแก้ไขรูปที่เตรียมไว้โอเคย้อนกลับมานิดหนึ่งนะครับรูปผมจะเปิดให้ดูว่า
ขนาดรูปภาพมันไม่เกินกว่า1 เมกะไบต์นะครับตามที่ LINE กำหนดเงื่อนไขเอาไว้เนาะแล้วก็รูปผมก็ใช้ URL ตัวนี้เนาะจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลยเนาะก็ใส่ URL เลยครับแทนที่ตัวรูปภาพตัวเดิมlist เมนูตัวนี้เหมือนเดิมครับตอนนั้นเซตเอาไว้ที่2 action เนาะสิ่งสำคัญตัวนี้ครับนี่ list menu alias คือ03นะครับเนาะแล้วก็ข้อความแชทบาร์ก็เหมือนเดิมครับเป็น social media เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดีไหมมันจะเกินหรือเปล่าเนาะ social แล้วก็ media ตามนี้นะครับเนาะแล้วก็ผมกำหนดพื้นที่ action สีแดงลากปุ่ม next เอาใหม่โทษทีไปจิ้มนอกรูปเอาประมาณนี้นะครับถัดไปปุ่ม previous นะครับ action ที่2จิ้มไม่โดนประมาณนี้นะครับเนาะ00386 207นะครับสิ่งสำคัญคือ action ที่เป็นประเภทสลับ list menu ปุ่ม next จะไปที่ list ขีดเมนูขีด01นะครับหรือเป็น list menu alias id ตัวแรกที่เป็น default list menu ที่เราสร้างขึ้นไปนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ตัว previous นะครับก็จะย้อนนะเกิดบั๊กเอาใหม่เดี๋ยวผมจิ้มเมื่อกี้ไปจิ้มค้างไว้ไงวาดใหม่มันเกิดบั๊กนิดนึงนะครับก็ขอวาดพื้นที่ใหม่ไม่โดนโอเคนะครับแล้วก็ทำการตั้งค่าตัวนี้เดี๋ยวผมจิ้มออกก่อนเดี๋ยวไปลากอีกตัวนี้จะเป็นแอคชั่นที่เป็นสลับ list menu ไปเป็น list menu ก่อนหน้าหรือตัวที่เป็น list menu alias id ที่ชื่อว่า list ขีด menu ขีด02ก็คือ list menu ที่สร้างเมื่อสักครู่นี้นี่แหละนะครับแล้วก็ผมจะเพิ่ม3 action นะครับเพิ่ม action ที่1ปุ่ม Facebook เนาะลากพื้นที่ Facebook จิ้มออกแอคชั่นที่2โอเคผมต้องใส่เป็นลิงก์แล้วก็ใส่เป็นชื่อคำว่า Facebook ตามนี้ URI ผมขอ Copy จาก Footer นี้แล้วกันคันลอกแล้วก็มาใส่ที่ตรงนี้เนาะจะไปเปิด www.facebook.com/wealthanalyst-company เนาะ Action ที่4จะไปเปิด YouTube เนาะนี่จิ้มออกแล้วก็ผมใช้เป็น URL ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกตัวประเภท Action ให้ไปเป็นลิงก์เนาะก็วางลิงก์ลงไปแล้วก็ใส่ชื่อเป็น YouTube Action สุดท้าย TikTok ครับเพิ่ม Area คลิกพื้นที่ลากพื้นที่บนรูปเนาะเพื่อกำหนดพื้นที่หรือ Area บน Action แล้วก็จิ้มออกนะครับ TikTok แล้วก็เลือกเป็น Type Link ครับ TikTok URL copy มาจาก footer copy นะครับโอเคความหมายคือเมื่อกดจะไปเปิด URL อะไรอันนี้คุณต้องเตรียมข้อมูลเอาไว้นะครับเนาะถ้ามาเรียนแบบหรือมาคัดลอกจากการทำงานของผมเนี่ยมันจะการเปิดโซเชียลมีเดียของทางบริษัท Well Analyst นะครับเนาะอันนี้คำๆโอเค5 action ตามนี้ครับน่าจะเรียบร้อยถูกต้องดีผมกดบันทึกเพื่อทำการ refresh ข้อมูลในส่วนของ list menu ในระบบ Line Messaging API Helper ของเราเนาะแล้วก็กดเข้าไปแก้ไขอีก1 ทีนะครับข้อมูล
ถูกต้องสมบูรณ์ละ5แอคชั่นเนาะตรวจทานดูอีกทีซิแอคชั่น1สลับ list menu แอคชั่น2 list menu สลับแล้วก็เปิดลิงก์อีก3อันแล้วก็ตรวจดูตรงนี้ก็ได้นะครับตรวจสอบข้อมูลเลยทันทีทันใดเลย Data ถูกต้องตามที่เห็นบนหน้าจอนะครับแล้วก็ Post API ทันทีทันใดเลยครับผมเมื่อมีการโพสต์ตัว list menu อันใหม่นี้ขึ้นไปที่ Line แล้วก็จะได้รับข้อความกลับมาคำว่า Post Line list menu successfully ดำเนินการเรียบร้อยง่ายๆแค่นี้เลยครับเสร็จสิ้นทั้ง3 list menu เราไปดูผลลัพธ์กันนะครับแน่นอนครับมันยังไม่มีการ refresh เนาะผมกด previous เพื่อ refresh ย้อนกลับไปที่ list menu 02นะครับแล้วก็กด next ที่ list menu 02ทันทีทันใดเลย list menu ตัวที่3ก็จะถูกโหลดขึ้นมาใหม่เป็นธีมสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแอคชั่นแรกกดที่ Facebook ครับเนาะไปเปิด Facebook ของ Well Analyst ตามนี้เลยเนาะแอคชั่น2ครับเปิด YouTube ตามนี้เลยเข้า YouTube ของ Well Analyst ขึ้นมาครับแอคชั่นที่3ครับเปิด TikTok ก็ไปเปิด TikTok แล้วก็ไปเปิดTikTok ของ Well Analyst ถัดไปครับปุ่มย้อนกลับหรือปุ่ม previous เนาะก็จะย้อนกลับไปที่ list menu 02แล้วก็ next ไปที่ list menu 03เมื่อกี้แล้วก็ทดสอบปุ่มสุดท้ายครับคือปุ่ม next เพื่อจะไปที่ list menu 01โอเคเท่านี้เองครับเราก็จะสามารถมี list menu ที่สลับได้จาก1ไป2จาก2ไป3นะครับหรือจาก2ย้อนกลับมา1เนาะแล้วก็กำหนด action แต่ละปุ่มนะครับผ่านเจ้าโมดูล Line List Menu ผ่านระบบ Line Messaging API Helper อย่างที่บอกไปครับไม่จำเป็นจะต้องไปรู้จัก API ไม่จำเป็นต้องรู้จัก Postman ว่ามันใช้งานยังไงผมว่ามันไม่ใช่ความจำเป็นของสกิลของผู้ใช้งานทั่วไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับคือทั้งหมดทุกสิ่งของตัวโมดูลของ List Menu นะครับแล้วก็เราสามารถเข้าไปดูล็อกนะครับเนาะได้ว่ามันมีแอคชั่นอะไรหลังบ้านเกิดขึ้นบ้างนะครับเนาะหรือถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับเนาะเพราะว่าถ้าระบบมันทำงานสมบูรณ์ก็ไม่จำเป็นต้องไปดูนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของการจัดการ Line List Menu ที่ทำให้ List Menu สลับได้แบบง่ายๆง่ายมากๆง่ายจริงๆครับการันตีเนาะไม่จำเป็นจะต้องไปรู้จักว่า API มันคืออะไรจะต้องยิงไปที่ API ตัวไหนนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปรู้จัก Postman เนาะผมขยายความให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของการswitch list menu เนี่ยในส่วนของขั้นตอนบน Line Messaging API สำหรับส่วนของdevelopers document เขาก็มีเขียนเอาไว้นะครับว่าเป็นสเต็ปว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำข้อ1 prepare list menu image ก็คือเตรียมรูปนะครับสร้าง list menu A อัปโหลด list menu A ขึ้นไปสร้าง list menu B อัปโหลด list menu B ขึ้นไปเซต list menu A ให้เป็น default นะครับแล้วก็ไปสร้าง alias ให้เมนู A ไปสร้าง alias ให้เมนู B เนาะประมาณนี้ทั้งหมดอะไรผมว่ามันยุ่งยากเนาะขั้นตอนมันเยอะแล้วก็มันยุ่งยากง่ายที่สุดเลยครับเปลี่ยนได้ทุกเทศกาลเปลี่ยนได้ทุกวันถ้าคุณขยันทำรูปนะไม่ว่าจะ2 2 3 3 4 4 11 11 12 12หรือเทศกาลสงกรานต์ตรุษจีนปีใหม่ลอยกระทงทุกวาระทุกโอกาสคุณสามารถใช้ Line Messaging API Helper จาก Well Analyst เพื่อตอบโจทย์และช่วยแก้ปัญหาความยุ่งยากในการทำงานของคุณได้นะครับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ